โอ้เฟรนช์ฟรายล้างรถเองเหรอเนี่ยใช่ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรล้างรถ wash the car wash car เฟรนช์ฟรายรับล้างคันละกี่บาทเอ่อ1 บาท1 บาทเองเหรอโอ้โหถูกมากเลยแพเดี๋ยวงไหมราคาถูกมากแล้วต้องมีคนมาล้างเยอะแน่นอนเลยเนี่ย